วันนี้ผมก็จะมาสวัสดีครับผมจะมาเล่นเกมโรบล็อกนะครับพอเราได้ 2,500 เราก็จะไปซื้อไข่ 2,500 เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ก็ขุดด้วยไปกันนะครับอาจจะไม่ได้ยินผมไม่รู้นะครับว่าเสียงดังไหม 2,500 นี่ครับ 2,500 มีใครซื้อเลยมีเงินอยู่ 1,484 คลิปต่อไปผมก็จะเล่น Bee Swarm นะครับบอกเลยนะครับว่าลิงก์เกมมาทำยังไงครับลิงก์แมปพูดง่ายๆครับยังไม่ส่งเราจะเงียบไปสักพักนะครับเดี๋ยวผมเก็บเงินได้ 2,500 ผมจะมาใหม่นะครับผมจะไปใครวะมาปาดหน้าผมเลยครับ2,500 เหมือนเดิมครับไม่จะได้ยินเสียงพัดลมหน่อยนะครับเราก็เดินต่อเลยครับถ้าไม่ได้ยินเสียงผมอย่างไรก็พูดหน่อยนะครับผมกากมากเลยครับดูสัตว์เลี้ยงของผมครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรเลยหรออุ้ยอัพเดี๋ยวผมหาเงินต่อกันนะครับตอนนี้นะครับผมได้ 2,000 แล้วครับแต่ยังไม่ถึง 2,500 นะครับเก็บต่อไปครับผมตัดคลิปเยอะหน่อยนะครับเพราะอะไรไม่รู้ครับแต่เราจะตัดเยอะอย่างนี้ครับผมไม่มีอะไรทำครับขณะนี้ผมเก็บเงินได้ 2,500 แล้วครับไม่ถึง 2,500 หรอกครับ 2,532 ครับเราไปจ่ายเงินครับเดี๋ยวว่าไปเลยนะครับมากระโดดเฮ้ยมาแล้วโอ้มาถึงยังไงเนี่ยไปซื้อเลยครับ yes เฮ้ยได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับเฮ้ยตัวอะไรมาเนี่ยท่านผู้ชมครับผมบอกเลยครับว่าจะพูดยังไงกับมันดีมันโคตรกากครับเสียเงินครับงั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ